สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาอุดรอยแตกนะครับของผนังบ้านนะครับซึ่งตรงนี้เป็นเสาบ้านนะครับส่วนข้างบนฝ้าก็มีรอยแยกนะครับที่มันเกิดจากการดึงของผนังตัวนี้นะครับเนี่ยมันดึงออกมาอันนี้นะครับอันนี้คือรอยแตกนะครับรอยแตกลักษณะรอยแตกอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของดินซุดนะครับ ดินซุดก็เลยทำให้ตัวเสาตัวเนี้ยมันซุดลงไปพอมันซุดลงไปแล้วก็เลยทำให้เกิดรอยแตกตรงข้างๆเสาตรงนี้นะครับดินของบ้านหลังนี้เป็นดินถมนะครับถมได้แค่ปีเดียวแล้วก็รีบสร้างนะครับก็เลยเกิดการซุดตัวนะครับรอยแตกเนี่ย3 ปีกว่าแล้วรอยมันไม่ขยายมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็มาทำการอุดรอยแตกนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงระหว่างตัวฝ้ากับตัวผนังตรงนี้นะครับมันจะมีรอยแยกด้วยนะครับเกิดจากการดึงของผนังแผ่นนี้นะครับวิธีการอุดรอยของผมนะครับก็คือผมจะใช้ซิลิโคนอุดรอยอันนี้เป็นยี่ห้ออ่านว่าเบอร์บอนนะผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับก็มันมีหลายยี่ห้อนะครับก็ลองไปถามที่ร้านวัสดุก่อสร้างได้นะสามารถอุดรอยกระจกหน้าต่างได้อุดรอยช่องว่างระหว่างผนังแล้วก็รอยแตกก็ได้แล้วก็รอยเจาะผนังก็ได้นะครับใช้ได้หลายอย่างนะครับทีนี้อุปกรณ์ก็คือเราก็มีคัตเตอร์มีตัวยิงซิลิโคนนะครับอันดับแรกเราก็มาปัดตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับปัดตรงจุกตรงนี้ออกก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาตัวหลอดตัวเนี้ยมาใส่นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ไปที่ตัวยิงนะแล้วเราก็สามารถยิงแบบนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปออกมาเลยก่อนที่เราจะอุดรอยแยกนะครับเราก็ทำความสะอาดนิดนึงก่อนนะครับโดยใช้ไม้กวาดพวกหยักหญ้าอะไรนะปัดหยักหญ้าอะไรพวกนี้ออกให้หมดนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าขี้ริ้วนะครับหรือว่าผ้าอะไรก็ได้ที่สะอาดนะเช็ดนิดนึงนะครับปัดพวกขี้ฝุ่นพวกเศษหินเล็กๆออกให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยอุดรอยแยกนะครับแล้วก็จัดการยิงเลยนะครับยิงซิลิโคนเข้าไปตรงรอยร่องแยกรอยแยกตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่เรายิงเสร็จนะครับเราก็ใช้โฟมหรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำนะครับมันแล้วเราก็มารูดเลยนะครับรูดตามออกมาเลยนะครับนี่นะครับประมาณ15 นาทีนะมันก็จะเริ่มแห้งนะครับมันก็ยังเห็นร่องสีขาวๆอยู่นะครับแต่มันก็กันมดกันอะไรได้บ้างระดับหนึ่งนะครับเราก็มาอุดด้านนี้ที่ตรงฝ้าตรงนี้ต่อนะครับโอเคครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอยแยกมันก็ยังมองเห็นนิดหน่อยนะแต่ว่าดีกว่าตอนยังไม่ซ่อมเยอะนะเห็นไหมครับเนี่ยตรงฝ้ากับผนังก็ดูมิดชิดขึ้นนะครับไม่มีรูแล้วนะครับ
ปกติตรงนี้เจ้าของห้องบอกว่ามันจะมีจิ้งจกเข้าออกได้นะครับ แต่ถ้าเราอูดอย่างเงี้ยจิ้งจกมันก็เข้าออกไม่ได้แล้วนะครับ ก็ดูเรียบร้อยขึ้นเยอะนะครับ ก็อาจจะดูยังเห็นรอยร้าวอยู่นะ แต่พวกมดพวกสัตว์ตัวเล็กๆมันไม่สามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ อีกวิธีหนึงใครที่อยากจะให้มันดูเรียบร้อยเหมือนกับผนังแบบนี้เลยนะ ก็คือใช้วิธีเคาะเอานะครับเคาะแล้วซื้อปูนฉาบมาฉาบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทาสีกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการเคาะรอยร้าวแล้วก็ซ่อมฉาบใหม่เนี่ยมันก็จะทำหลายขั้นตอนหน่อยนะ แต่ว่าวิธีเนี่ยแค่เราใช้ซิลิโคนอุดเข้าไปแล้วก็ลูดก็เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ บ้านใครที่มีรอยร้าวแบบเนี้ยอยากจะซ่อมให้มันไวๆง่ายๆก็ซื้อซิลิโคนมาอุดอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยได้แล้วนะครับ โอเคครับก็สำหรับวิธีการอุดรอยร้าวรอยแตกรอยแยกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ